อเฮงอ่ะที่จะไปคอเฮงกันเลยแล้วถ้าเกี่ยวกับเป็นคอมงเดียวเต็มคอมงเดียวความเดียวความมีความมันตัดยี่เป็นเฮงที่ว่าแค่เฮงเลยอะไรตัดยี่ใครจะไม่ตัดสินใจต่างกันใครทำอะไรต่างกันตอนสีแดงยังมาดูใครอะไรดูหัวเลย